ในการฝึกเป็นเราฝึกโยคาวจรฝึกเรียกว่าหมายว่าเราจะหาวิธีข้ามพ้นไปจากวัฏสงสารถ้าเราไม่พ้นในชาตินี้ชาติหน้าพ้นได้ไหมถ้าชาติหน้าพ้นไม่ได้ชาติต่อไปพ้นได้ไหมเนี่ยเราต้องขยันหมั่นเพียรฝึกให้มากขึ้นเรียกว่าโยคาวจรจิตเนี่ยฝึกการภาวนาต้องฝึกหัดตัวเองเพื่อจะข้ามพ้นไปจากโยคาวจรการจะข้ามพ้นไปต้องเห็นโทษเห็นภัยกับสิ่งเหล่านี้ก่อนนี่มีพ้นได้เดี๋ยวนี้ใจเรามันมีความยึดมั่นผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มันมายาวนานถ้าเราจะไปแก้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้ก็วางไม่ได้ เห็นนั้นจึงว่ามาขุดคุยขึ้นมาเรื่องจิตเรามีความผูกพันของสิ่งนี้อย่างไรก็ต้องขุดคุยขึ้นมาที่เรามีความเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นเราได้ของเราเลยมันของจริงไหมมาขุดคุยขึ้นมาถ้าเราไม่คุยขึ้นมาเรารู้เรื่องกันเป็นอะไรเป็นอะไรเหมือนกันกับเงินอยู่ในกระสอบ ก็รู้อยู่ว่าเงินกระสอบนี่กระสอบเงินแต่เรารู้ไหมว่าเงินกระสอบมันมีใบ500กี่ใบใบ1,000กี่ใบใบ100กี่ใบใบ20ใบ10มันมีกี่ใบก็ไม่รู้อีกแหละรู้แต่เป๋าเงินเฉยการรู้ในระหว่างรู้ใบแยบคายไม่ต้องเทกระเป๋าออกมาเอาเงินมานับดูขุดคุยขึ้นมาดูนับดูว่าเงินใบ500เท่าไรไป1,000เท่าไรมันจะบอกได้ว่าเงินนั้นมีเท่านี้เท่านี้ได้นี่ของจริงถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนกับว่าตาบอดมีเงินนั่นแหละการตาบอดมีเงินมันทำอะไรได้ยากมากจะไปจับจ่ายได้สอยหรืออะไรต่างๆมันยากมากคนบอดจะจับเงินมาแต่ละใบก็ต้องคิดด้วยก่อนเงินนี่ใบอะไรเพราะมันไม่เห็นชัดสิ่งใดที่ไม่เห็นชัดก็ก่อให้เกิดความสงสัยขึ้นมาว่านี่อะไรขึ้นนี่ว่าเป็นปรมาสขึ้นมารูปคำขึ้นมาเรียกว่าธรรมะปรมาสคือไม่แน่ใจเฉพาะตัวเอง นี่เขาให้เราจะว่าเรื่องปรมาสพยายามฝึกให้มากขึ้นการทำลายปรมาสให้หมดไปสิ้นไปจากใจเราทำอะไรทำอย่างไรคือพิจารณาสิ่งใดให้แยบคายนี่ตัวทำลายปรมาสตัวนี้ตัวปัญญาเท่านั้นจะตัวทำลายตัวปรมาสได้จะพิจารณาสิ่งใดต้องพิจารณาถึงแก่นถึงขิงถึงที่สุดในสิ่งนั้นให้เกิดความแยบคายถ้าในความแยบคายเนี่ยมันก็มีอะไรอย่างหยาบแยบคายอย่างหยาบแยบคายอย่างกลางและแยบคายอย่างละเอียดด้วยนี่เราแยบคายทุกวันแยบคายอย่างหยาบทำได้ไหมหยาบทำได้ไหมคือไม่ต้องพูดว่าแยบคายอย่างกลางเป็นอย่างไรแยบคายอย่างละเอียดเป็นอย่างไรไม่ต้องพูดถึงขอพูดว่าอย่างหยาบทำได้ไหมเนี่ยถ้าเราทำได้แค่ระยะหยาบเหมือนกับวางแค่หยาบได้ถ้าเราวางในหยาบได้เราก็หายสงสัยไปอีกส่วนหนึ่งถึงเราจะไม่สามารถจะรู้แจ้งเห็นจริงอะไรสมบูรณ์เต็มที่ก็ตามแต่เราก็สามารถจะรู้แจ้งแบบจะแบบหยาบเอาไว้นี่ลักษณะทำได้หรือยังเนี่ยมันทำได้ยากมันก็พอสมควรนะเนี่ยส่วนมากเราเป็นเพียงรู้จักผู้อื่นเล่าให้ฟังเท่านั้นเองนี่เรานักปัญญาหยาบถ้าไม่มีหยาบจะมีกลางไหมมีละเอียดไหมมันได้มีต่อเนื่องไปอย่างนั้นแล้วก็ศึกษาธรรมะการพิจารณาให้มากขึ้นเนี่ยขุดคุยมากขึ้นนั่นว่าความลังเลสงสัยต่างๆในปรมาสต่างๆนั้นเป็นตัวตัดสิทธิ์หรือทำลายอะไรคือตัวปัญญาที่มันทำลายได้